เราไปตั้งนาฬิกาปลุกอะไรของเราเนี่ยนอนสวยเนาะนั้นโดนลืมหมาเนี่ยเสียงเหมือนหมาเลยมูสวยจังอุ้ยวันนี้แม่ชีตกใจนึกว่าวิญญาณมาหมูแล้วดูเลยว่าที่มันขึ้นตรงร่องเขาดีเลยเนาะ